ไม่ได้เงียบเป็นเป่าสากนะครับโอเคเดินเบาอาจจะเงียบแต่พอเร่งเนี่ยพอมีเสียงอยู่หน่อยสวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้พามาชมตามคำเรียกร้องใต้คอมเมนต์ในหลายๆคลิปนะครับบอกอยากดูเหลือเกิน CBR 500R นะครับเมื่อกี้เปิดฉากมาด้วยกันเดินผ่านชิวๆรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับหรือว่าซูเปอร์ไบค์เจ้านี้ก็เกือบแล้วกันแต่ต้องใช้คำว่ามันเป็นสปอร์ตทัวริงมากกว่านะครับเจ้า CBR 500R นะครับจากค่าย Honda อันนี้แทบจะใช้คำว่าไม่ค่อยมีตัวเทียบหรือว่าตัวเซกเมนต์ที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างในค่ายอื่นมันจะมี300แล้วก็โดดไป650ถึง700ใช่ไหมครับแต่เจ้านี่300ก็มี500ก็มี650ก็มีซึ่งมันค่อนข้างจะถี่นิดนึงนะก็ถือว่าเป็นเซกเมนต์ที่แยกออกมาแหละแต่คนมักจะเอาไปเทียบกับนินจา300กับ R3 นะครับจริงๆผมว่ามันก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะในถ้าเกิดมาดูออปชั่นหรือสเปคโดยรวมเนี่ยมาดูนะครับมาผมข้อไม่ดูก่อนเลยแล้วกันHonda CBR 500R นะครับอย่างที่ผมบอกมันเป็นสปอร์ตทัวริงด้วยท่านั่งเนี่ยถ้าพวกสปอร์ตจ๋ามันจะเป็นอารมณ์แบบหมอบถ้าขับเร็วๆก็คือจะหมอบอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่เจ้าเนี้ยซึ่งแฮนด์เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับมันไม่ได้เป็นแฮนด์จับโชคที่จับใต้ล่างแผงคอบนนะครับที่จะเป็นหมอบขนาดนี้มันยังอารมณ์แบบเป็นแฮนด์ที่จับอยู่เหนือแผงคอบนนะครับซึ่งทำให้แฮนด์มันค่อนข้างสูงก็สไตล์สปอร์ตทัวริงนะครับมันไม่ได้แบบเป็นแฮนเดิลบาร์ที่แบบอารมณ์นั่งสบายๆเหมือนในตระกูล Naked อย่างใน CB 500F นะครับอารมณ์มันก็มีความสปอร์ตนิดนึงเป็นแฮนด์จับโชคนะครับแต่ก็โอเคถ้านั่งถ้าสังเกตที่หลังผมเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนพวกแฮนด์จับโชคที่มันจับล่างที่มันจะหมอบอยู่ประมาณนี้นะครับขับแล้วอาจจะปวดหลังนิดนึงต้องใช้หนีบถังช่วยเอาแต่เจ้านี่เรายังอารมณ์แบบนั่งสบายๆไม่ต้องโฟกัสเรื่องการหนีบถังมากนะครับก็ถือว่าโน้มนิดนึงแหละสไตล์ของสปอร์ตทัวริงนะครับต่อมาดูที่ตำแหน่งขานะครับอันนี้ผมอยู่ที่ท่าเตรียมนะครับขาขวาอยู่บนเบรกขาซ้ายส้นเท้าถึงพื้นสบายๆนะครับถ้าอารมณ์แบบคนเอาขาลงสองข้างเนี่ยถ้าดูจากส้นผมส้นเกือบถึงพื้นนะอีกนิดนึงนะความสูงผมที่168นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเตี้ยนะไม่ได้สูงมากก็ถือว่าอารมณ์ถ้าเทียบกับพวกตระกูลค้าน300อาจจะเตี้ยกว่านี้นิดนึงแต่อารมณ์เจ้านี้ก็ไม่ได้สูงเหมือนพวกตระกูล650 cc ขึ้นไปนะครับคนที่ส่วนสูงไม่สูงมากก็ถือว่าขาผมว่าค่อนข้างจะเต็มพื้นนะสบายอยู่แต่ถ้าสไลด์ก้นผมว่าก็ยิ่งสบายใหญ่เลยแหละ150ผมว่าขับได้ขาถึงพื้นนะครับแล้วก็อารมณ์ของคนซ้อนนะครับเดี๋ยวผมซ้อนให้ดูหลายคนเรียกร้องบอกอยากเห็นท่าซ้อนว่ามันจะอยู่ท่าไหนนะครับเสียวอีกแล้วแต่ยังไม่เท่า R6 นะครับอารมณ์เนี่ยมันเป็นเบาะ2ตอนก็จริงนะครับแต่ความสูงผมว่ามันยังไม่สูงมากความสูงที่ระหว่างเบาะคนขับกับคนนั่งมันยังไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับทำให้รู้สึกว่าโอเคอาจจะไม่สูงมากด้วยท่านั่งเนี่ยยังคงรู้สึกว่ายังโอบเอวได้อยู่มันจะไม่ได้สปอร์ตจ๋าแบบขนาดที่ว่าเราต้องยันถังขนาดนี้นะครับเพราะว่าด้วยท่านั่งเนี่ยเนื่องด้วยคนขับเนี่ยยังเป็นท่านั่งที่ก้มไม่เยอะมากคนซ้อนก็อารมณ์ยังพอโอบเอวได้อยู่แต่ถ้าเกิดอารมณ์ถ้าเกิดขับด้วยความเร็วสูงคนขับหมอบไปกระถังเนี่ยคนซ้อนก็อาจจะต้องหมอบด้วยท่านี้นะครับเอามือมายันถังแทนแต่โอเคผมว่าท่าปกติยังพออยู่ประมาณนี้ได้อยู่แหละยังอยู่ประมาณนี้ได้นะครับแล้วถ้ารักกันมากนะครับ รักกันมากก็กอดกันไปเลยต่อมานะครับมาดูกันที่เครื่องยนต์เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะครับเครื่องยนต์2สูบเรียง Parallel Twin นะครับวางข้อเหวี่ยงที่180องศาลูกสูบจะสลับขึ้นลงกันซ้ายขวานะครับสูบหนึ่งขึ้นสุดอีกสูบหนึ่งจะลงสุดพออีกสูบหนึ่งขึ้นสุดอีกสูบหนึ่งก็จะลงสุดก็คือจะทำงานสลับกันซ้ายขวาอย่างนี้นะครับสไตล์180เหมือนใน ER6N หรือว่าตระกูล Ninja 300 R3 ก็จะเป็น Parallel Twin 180องศานะครับเป็นเสียงที่ค่อนข้างได้ยินบ่อยนะครับบนท้องถนนด้วยอารมณ์นี้แรงม้าสูงสุดนะครับตัวนี้อยู่ประมาณเกือบ50ตัวประมาณ40ปลายๆนะครับบางทีเราไปค้นหาในข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะมันจะมีหน่วยที่เป็น HP BHP อะไรก็ว่าไปแต่อยู่โดยปกติก็จะอยู่ประมาณ40ปลายๆ47ถึง49นะครับอยู่ที่หน่วยอีกทีนะว่าจะเป็น HP หรือ BHP นะครับ CBR 500R นะครับโฉมเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าเป็นโฉมปัจจุบันแหละแต่สีอาจจะไม่ได้เป็นสีปัจจุบันมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ก่อนหน้านี้นิดนึงหน้ามันจะเป็นอารมณ์แบบไฟหน้าธรรมดาแต่ตัวนี้มันจะเด่นชัดเลยตรงที่ว่าไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับแต่ผมว่าดีไซน์โฉมตัวนี้หลายคนค่อนข้างชอบนะครับมันดูค่อนข้างดุและเจ็บเลย
ดุแล้วเจ็บนะครับไฟหน้าจะเป็น LED สไตล์รถยุคใหม่ของ Honda แหละแล้วก็ที่สำคัญไฟติดคู่ด้วยนะไม่เหมือนใน CBR 1000 ที่มันจะสูงข้างต่ำข้างนะครับเจ้านี่เป็นไฟคู่แล้วเวลาเราเปิดเนี่ยไฟสูงจะอยู่ตรงกลางแทนเห็นนะครับมันจะเป็นไฟอยู่ด้านข้างติดคู่แล้วก็ไฟสูงติดคู่ด้านตรงกลางนะครับอย่าไปแซวเขานะว่าทำไมติดคู่ปกติเห็นแต่สูงข้างต่ำข้างนะ ซึ่งพื้นฐานจริงๆเนี่ยโอเคดูจากเปลือกหลายๆอย่างนะครับเราจับมันแก้ผ้าแก้เปลือกเห็นแต่เครื่องเนี่ยอย่าบอกว่ามันเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันในโฉมก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ค่อยต่างอะไรมากแทบจะเรียกว่ายกตัวเก่ามาแล้วมาเปลี่ยนเปลือกกับเปลี่ยนไฟหน้าเลยดีกว่าแม้กระทั่งพวกหน้าปัดเรือนไม้ยังคงคล้ายกันในโฉมเก่านะครับถ้าเรามาดูเดี๋ยวจะมีคนแซวโอ้โหเหมือน MSX เลยนะจริง Honda เนี่ยหลายรุ่นนี้จะใช้หน้าปัดประมาณนี้นะครับวัดรอบจะอยู่นี้อันนี้เกจน้ำมันนะครับความเร็วเป็นดิจิตอลละมีนาฬิกาตรงนี้นะครับแล้วข้างบนก็เป็นพวกไฟบอกเกียร์ว่างไฟ ABS แล้วไฟเลี้ยวไฟเอนจินอะไรพวกนี้นะครับสังเกตว่าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันจะไม่มีบอกนะเนี่ยผมกดนี่ไม่มีบอกน้ำหล่อเย็นนะครับมันจะมีบอกก็ต่อเมื่ออุณหภูมิถ้ามันร้อนมันจะขึ้นเป็นสีแดงเตือนว่ามันร้อนแล้วนะแต่มันจะไม่มีบอกระดับนะครับแหมแล้วคันนี้เท่จริงไม่ 1,500 โลเท่านั้นนะครับไม่แปลกที่รถสวยไม่น้อยจะมาอยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจชิประบบ Immobilizer นะครับหรือว่าที่ Honda ใช้คำว่า HISS นะครับหน้าตากุญแจก็จะเหมือนพวก CB650 เลยอารมณ์เดียวกันนะครับดอกแบบเดียวกันต่อมาดูกันที่ช่วงล่างนะครับล้อหน้าและล้อหลังเป็นแม็กทั้งคู่นะครับจานมีแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวปั๊มเบรกเนี่ยเป็นนิชชินนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนิชชิน2พอร์ตนะครับเป็น2พอร์ตขายึดปั๊มยังเป็นแบบ Axle Mount นะครับโบว์ยิงตรงไปอย่างนี้ไม่ได้ยิงเป็นเรเดียนนะครับมีระบบเบรก ABS เป็นพื้นฐานนะครับตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหน้านะครับเนี่ยตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้โชคหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดานะครับยังไม่ได้เป็น Upside Down ส่วนล้อหน้านี่ก็ยางนี่120 70ขอบ17นะครับก็ถือว่ามาตรฐานรถสปอร์ตนะครับมาดูที่ล้อหลังนะครับล้อหลังปั๊มเบรกจะซ่อนอยู่ใต้ท่อนะครับเป็นนิชชินเหมือนกันนิชชินพอร์ตเดียวนะครับเซ็นเซอร์จับความเร็วล้อหลังก็คล้ายๆกับอารมณ์ล้อหน้านะครับจานมีฝั่งเดียวอยู่ปกติอยู่แล้วขนาดยาง160 17นะครับก็ซีรีส์มันจะเป็นซีรีส์60ก็สไตล์รถสปอร์ตนะครับหน้ายางเป็นสไตล์รถสปอร์ตเลยส่วนโชคหลังนะครับโชคหลังก็จะวางแบบเฉียงนิดนึงแต่จริงๆเกือบจะเรียกว่าทิ้งดิ่งแล้วแหละอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยโชคจะอยู่ตรงกลางนี่เลยแล้วก็โชคหน้าที่เมื่อกี้บอกไว้เป็นเทเลสโคปิกธรรมดานะครับแต่สามารถปรับได้ด้านบนยังพอปรับที่ปากแบนนี้ได้นะครับแต่โอเคอาจจะไม่ได้ปรับละเอียดขนาด3จุดฟูลลี่จัดขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมวอร์มทิ้งไว้ประมาณหลายนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยแล้วกันท่อเดิมๆนะครับถือว่าเสียงยังไม่ได้เงียบเป็นเป่าสากนะครับโอเคเดินเบาอาจจะเงียบแต่พอเร่งเนี่ยพอมีเสียงอยู่หน่อยแต่กลิ่นนี่เป็นกลิ่นถ้อยเสียพันโลนี่ดมแล้วรู้เลยนะครับกลิ่นใยแก้วยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วมาดูที่ประกับแผงคอนโทรลนี้นะครับคันเร่งยังเป็นคันเร่งสายนะครับยังไม่ได้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับเนี่ยมีสายเร่งไปเร่งกลับนะครับ2เส้นแล้วก็ที่ประกับนะครับก็สไตล์ Honda ปกตินะครับคล้ายกันในตัว CB หรือ CBR 650ก็คือคล้ายกันใน Honda ทั่วไปนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินอันนี้กดไปก็จะเป็นไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากติดหมดนะครับอันนี้ปุ่มสตาร์ทกดสตาร์ทนะครับแล้วตัวนี้ก็ออฟรันพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะเป็นดับนะครับเนี่ยแล้วสตาร์ทอีกรอบหนึ่งส่วนในฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นแต่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านบนนี้เป็นไฟสูงนี่คืออันถ้ากดลงมาข้างล่างนี่เป็นไฟต่ำนะครับกดขึ้นมาข้างบนมันจะเป็นไฟสูงค้างแต่ถ้าเกิดจะเป็นไฟพาร์ทแบบชั่วคราวจะอยู่ที่นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ตรงนี้ก็จะเป็นตึ๊บอันนี้ก็คือจะเป็นไฟแท็บแบบชั่วคราวนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่ก็ถือยังเป็นประกับแฮนด์พื้นฐานทั่วไปยังไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะครับก็พูดถึง CBR 500R นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะคนถามหาอยู่เยอะนะครับเพราะมันเป็นรถที่ต้องใช้คำว่าใช้งานเป็นชีวิตประจำวันได้วิ่งในเมืองรถติดๆเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ง่ายและทำได้สบายนะครับด้วยขนาดที่มันไม่สูงมากและไม่หนักมากอารมณ์เนี่ยค่อมยังมีความรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เบาเหมือนพวก300แต่มันก็ไม่ได้หนักเหมือนพวก6-700 cc หรือพวก8-900 1000 cc นะครับมันอยู่ก้ำๆกึ่งๆซึ่งใช้ในเมืองก็ค่อนข้างตอบโจทย์ค่อนข้างสบายนะครับระบบเบรกเซฟตี้ ABS ค่อนข้างพร้อมวิ่งต่างจังหวัด
ถามว่าโอเคต่างจังหวัดไปได้ไหมซึ่งถ้าเกิดใช้ความเร็วหน่อยประมาณ100กว่าไม่เกิน100กลางก็ถือว่ายังนิ่งอยู่นะครับถ้าเกิดเทียบกับพวกตัวเล็กกว่านี้อย่างพวก 200-300 ซีซีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์คนใช้ค่อนข้างกว้างนะครับอารมณ์ใช้งานประจำรถคันที่2ขี่เที่ยวขี่เล่นแล้วก็มันเป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องว่ากันตามจริงนะครับอารมณ์เราเริ่มจากตัวนี้มือใหม่ไม่เคยขับเลยมาลองเล่นก่อนถึงเวลาเบื่อคนมาซื้อต่อก็หาคนซื้อได้ค่อนข้างง่ายและเร็วนะครับด้วยคำว่ารถมันยังเป็นค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับอย่างคันนี้มือ2ราคาเบาๆรถใหม่ 200,000 กว่าบาทใช้มาแล้วปี2ปี3ปี 1,500 โลก็แสนกว่าบาทถือว่าไม่ได้แพงมากอยากดูราคารายละเอียดตารางผ่อนเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย www.dbigbike.com นะครับหากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Honda CBR 500R มือ2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับเหมือนเดิมใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่อยากจะแบ่งปันข้อมูลเสนอข้อมูลอยากจะแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันมาใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยู่แล้วจะมีปุ่มสั่นระฆังสั่นกระดิ่งข้างๆเวลาถ้าเกิดเรากดเนี่ยจะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ที่ลงเกือบทุกวันแต่ลงไม่เป็นเวลานะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวดีผมมาอัปเดตเรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับล้อหน้าและล้อหลังเป็นแม็กทั้งคู่นะครับไงเดี๋ยวโชคมันเป็นไงวะโชคหลังมันปรับไม่ได้เลยเหรอ